แตงกวาทั้งผลเล็กมีทั้งผลใหญ่มีดอกแตงกวามีแมลงกินแตงกวาเกาะอยู่ผลแตงกวามีมากมายเลยค่ะท่านผู้ชมอันไหนแก่ก็ต้องเก็บแต่ก็ต้องเก็บก่อนที่จะแก่นะคะถึงจะทานอร่อยบางลูกก็สั้นบางลูกก็ยาวบางลูกก็เกิดมาทีเดียว2ลูกลูกยาวก็ยังมีให้เก็บยังมีให้เราได้เก็บไปรับประทานอยู่ทุกบ่อยๆได้หลายๆลูกอันนี้ก็มีประโยชน์กับร่างกายเราด้วยนอกจากจะรับทานอร่อยกินกับน้ำพริกน้ำแตงกวาก็ทานได้ดีค่ะแต่จะมีกรดยูริกนะคะท่านผู้ชมน้ำแตงกวามีกรดยูริกสูงเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะรับประทานบ่อยๆแตงกวามีน้ำเยอะก็เลยช่วยให้ร่างกายได้รับน้ำได้รับความสดชื่นนี่อยู่ข้างนอกก็มีแตงกวาแต่ต้องเก็บท่านผู้ชมคะนี่คือแตงกวาที่เก็บวันนี้ค่ะเก็บได้กี่ลูกคะท่านผู้ชมธรรมชาติแบ่งสรรปันส่วนทำให้เราได้มีอาหารอร่อยรับประทานแตงกวานี่ดิฉันชอบมากเลยค่ะปลูกไว้ทำทานกับน้ำพริกเมื่อเช้าก็เพิ่งทำแกงจืดหมูสับใส่แตงกวาชอบใจที่เขามีความเย็นสดชื่นเวลาทานแตงกวาเดี๋ยวเย็นนี้หรือเที่ยงนี้บ่ายนี้ทำแตงกวาตำแตงอีกแล้วค่ะส้มตำแตงส้มตำแตงกวาเก็บได้ทุกวันเยอะทุกวันนี่แหละคือความสมบูรณ์ของแตงกวามีตัวอะไรด้วยคะเนี่ยจุ๊บดับจุ๊บดับแหมมาถ่ายรูปนะถึงได้เจอแหมผักไม่มียาฆ่าแมลงดูสิคะตัวหนอนตัวบุ้งตัวอะไรเยอะแยะเลยค่ะพร้อมที่จะมาช้อนมาชัยแต่ก็ยังดีเราได้ทานเยอะกว่าเสียแทบจะไม่เสียแล้วค่ะแบ่งเขาไปเมื่อกี้ที่พูดถึงกรดยูริกในแตงกวานะคะจะมีอยู่ในน้ำเมือกใสๆค่ะเวลาเราทานเข้าไปมากร่างกายก็จะสะสมถ้าหากไม่สามารถกำจัดออกได้หมดเพราะฉะนั้นทานแต่พอควรนะคะแล้วนี่ใบแตงกวาคงไม่มีใครรับประทานกันนะคะเพราะว่าใบแตงกวาเนี่ยมีรสขมใบใหญ่ใบแหว่งใบเว้าเพราะว่าบ้านเรามีแมลงมาช่วยใบแตงกวาเนี่ยมีรสขมไม่คงไม่มีใครอยากทานหรอกนะคะเพราะว่ามันเป็นพิษมันเป็นพิษนะคะใบแตงกวาทานไม่ได้นะคะแล้วก็ที่เป็นพิษอีกอันนึงก็คือนี่ค่ะเนี่ยเถาแตงกวาค่ะท่านผู้ชม
ในเถาแตงกวานี่ก็เหมือนกันทานไม่ได้นะคะเป็นพิษเป็นพิษต่อร่างกายแต่ไม่รับประทานกันนะคะแตงกวาที่ขึ้นชื่อเอาไปทำเครื่องสำอางใช่ไหมคะเอาแตงกวาไปทำเครื่องสำอางเห็นมีกันเยอะค่ะท่านผู้ชมทราบไหมคะแตงกวาเนี่ยเริ่มแรกเลยต้นกำเนิดเขาอยู่ที่ไหนฮะต้นแตงกวามีต้นกำเนิดอยู่ประเทศอินเดียนะคะอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียเราเห็นต้นแตงกวาขึ้นกันง่ายๆแบบนี้เขาสามารถปลูกได้ในทุกสภาพดินนะคะแต่ดินที่เขาชอบก็คือดินร่วนปนทรายที่ดิฉันปลูกนี่ก็เป็นดินเหนียวค่ะดินเหนียวแต่ก็ดีที่ความที่เขาบอกว่าปลูกได้ทุกสภาพดินถ้าเกิดปลูกในดินร่วนปนทรายอย่างที่เขาชอบน่าจะลูกใหญ่กว่านี้นะคะแต่นี่ก็โอเคแล้วนะคะลูกสำหรับดิฉันว่ารับประทานได้แบบขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วค่ะเนี่ยลูกเบ้อเลยค่ะเต็มมือเลยค่ะเนี่ยเก็บกี่ครั้งก็ลูกใหญ่แบบนี้ค่ะสรรพคุณแตงกวาเราชอบนึกถึงทางคุณค่าทางอาหารนะคะมีวิตามินด้วยนะคะวิตามิน A วิตามิน B แล้วก็วิตามิน C ก็มีค่ะโปรตีนก็มีบ้างนิดหน่อยคาร์โบไฮเดรตก็มีมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสมีธาตุเหล็กทีนี้มาเล่าถึงสรรพคุณของแตงกวากันนะคะถ้าเอาแตงกวาไปทำประโยชน์ทางด้านสมุนไพรรักษาโรคแล้วก็บำรุงร่างกายจะใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ผลสดนี่ผลสดอันนี้นะคะผลสดใบแตงกวาแล้วก็เมล็ดของแตงกวาเถาแตงกวาก็สามารถทำสมุนไพรได้นะคะท่านผู้ชมนี่ต้องทำเป็นทำผู้รู้ทำถึงจะสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ผลของแตงกวาเราจะนำมาคั้นน้ำดื่มหรือว่าคั้นน้ำเพื่อกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเรียบตึงดิฉันเพิ่งจะปลูกแตงกวาค่ะผิวกำลังแย่เลยค่ะผิวกำลังเหี่ยวย่นเลยเพราะว่าไม่เคยบำรุงผิวเลยเนี่ยดูสิคะผิวเหี่ยวย่นเป็นคนแก่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องรีบเลยเดี๋ยวไปคั้นน้ำแตงกวาแล้วก็เอามาทาผิวเขาจะช่วยให้เราผิวตึงขึ้นก็เพราะว่าเขาจะมาย่อยโปรตีนอยู่ที่ผิวชั้นนอกของเราเนี่ยท่านผู้ชมมองเห็นจะมีเป็นหนังหยาบๆอันนี้แหละตรงนี้แหละค่ะที่มีโปรตีนอยู่แตงกวาจะมาช่วยย่อยโปรตีนตรงนี้ออกไปผิวหยาบกร้านก็จะอ่อนนุ่มลงค่ะวงการเครื่องสำอางก็นิยมนำน้ำที่ได้จากผลแตงกวานี่แหละค่ะไปทำครีมล้างหน้าทำครีมทาตัวได้ด้วยทีนี้ผลสดของแตงกวานี่เวลาเรารับประทานสดๆใช่ไหมคะรับประทานผลแตงกวาสดๆจะเป็นยาเย็นค่ะช่วยลดความร้อนในร่างกายแก้ไข้แก้กระหายน้ำได้ดีเลยค่ะนอกจากนี้ยังแก้เจ็บคอแก้ตาแดงด้วยผลสดนี้ยังสามารถนำมาใช้รักษาแผลที่เกิดจากไฟลวกแก้ผดผื่นคันนะคะท่านผู้ชมนี่คือสรรพคุณค่ะต้องมีผู้รู้แนะนำเพิ่มเติมนะคะก่อนจะนำไปใช้ถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดในใบของแตงกวาเนี่ยจะมีพิษเล็กน้อยค่ะใบแตงกวานะใบแตงกวามีพิษเล็กน้อยแต่ใช้แก้อาการท้องเสียได้
พราะฉะนั้นก็ต้องผู้ที่ใช้เป็นเท่านั้นค่ะที่จะนำมาใช้นะคะอันนี้เป็นเพียงสรรพคุณที่เราพูดถึงกันเมล็ดของแตงกวานี่เห็นว่าสามารถทำใช้เป็นยาถ่ายพยาธิได้ด้วยนะคะก็ท่านผู้ชมก็ต้องมีความรู้เพิ่มเติมมีผู้ที่จะให้คำแนะนำเราส่วนทางด้านเถาของแตงกวาเถาแตงกวานี้จะมีประโยชน์ถึงแม้จะมีพิษแต่พิษก็เล็กน้อยผู้ที่ใช้เป็นจะนำไปลดความดันโลหิตแก้อาการโรคบิดรักษาโรคหนองในแล้วก็ขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะนี่คือประโยชน์ของเถาแตงกวาแต่ท่านผู้ชมคะต้องมีการระมัดระวังในการบริโภคแตงกวากันด้วยนะคะเพราะว่าถ้านำแตงกวามาปั่นทานทุกวันเนี่ยจะไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าในแตงกวามีกรดยูริกอยู่ในน้ำเมือกใสๆที่เวลาเราปอกเราจะเห็นผิวของแตงกวาเป็นเมือกๆนะคะเมือกนี้แหละค่ะเป็นกรดยูริกเวลาเราจะทานน้ำพริกเราก็ปอกแล้วก็ล้างเอาผิวเมือกๆนี้ออกไปก่อนนะคะถ้าเราทานดื่มเป็นน้ำอย่างที่ว่ากันเนี่ยในน้ำของแตงกวานั่นนะคะจะมีกรดยูริกถ้าเราปั่นสดๆแล้วทานทุกวันทุกวันร่างกายก็จะสะสมกรดยูริกเอาไว้ถ้าร่างกายกำจัดออกไม่หมดก็จะเกิดการสะสมทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแคลเซียมในการสร้างเซลล์กระดูกมีความแข็งแรงของเม็ดเลือดผลที่ตามมาก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเกาต์เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะจะได้เป็นข้อควรระวังที่เราใช้สมุนไพรรับประทานดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้ก็มีทั้งประโยชน์และโทษของแตงกวานะคะใช้ได้ทั้งบริโภคสดแล้วก็ใช้เป็นสมุนไพรแตงกวาเป็นพืชสวนครัวที่ให้ประโยชน์กับเรามากเลยค่ะทุกครัวเรือนถ้าปลูกแตงกวารับประทานจิ้มกับน้ำพริกสดๆก็อร่อยดีแต่เวลาปอกแตงกวาแล้วอย่าลืมล้างเมือกออกจากผลแตงกวาก่อนนะคะแล้วก็ท่านใดที่ต้องการใหผิวสวยก็นำแตงกวาที่ปั่นๆแล้วเนี่ยค่ะมาทาที่ผิวทำให้ผิวตึงเดี๋ยวดิฉันจะไปทำดูบ้างค่ะส่วนยาถ่ายพยาธิเนี่ยดิฉันก็คงจะไม่ต้องใช้อันนี้นะคะเรื่องแก้ท้องร่วงท้องเสียเรื่องลดความดันลดไข้แก้กระหายเนี่ยต้องใช้โดยผู้ที่มีความรู้ทางด้านแพทย์ทางสมุนไพรนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ฝากสาระเกี่ยวกับแตงกวาพืชที่เราปลูกแล้วนิยมรับประทานกันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังแลกเปลี่ยนกันกับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปหาอ่านได้ในเว็บไซต์ต่างๆสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับภาพดอกแตงกวาซึ่งมีสีเหลืองสวยงามมองเห็นกันหรือเปล่าคะมองเห็นไหมเนาะดอกแตงกวาอ๋อเนี่ยค่ะดอกแตงกวาสวยงามสวยงามรับประทานแตงกวาให้ถูกวิธีมีประโยชน์ดีๆร่างกายแข็งแรงแข็งแรงขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมการพูดคุยถึงสาระดีๆที่เราจะได้จากแตงกวาดอกแตงกวาก็สวยนะคะออกดอกออกผลผลเล็กๆก็น่ารักตะมุตะมิแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะจากผลน้อยๆน้อยๆเนี่ยแค่วันสองวันก็โตเป็นผลใหญ่ทำให้เราได้มีแตงกวาไว้รับประทาน
ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ Thank you my friend I'm happy to talking about cucumber today Hope you enjoy my video Pam Paman happy See you again next clip Arigato gozaimasu Tomodachi minasan Shinkara Kancha This much Kancha Stay much ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ